ราชธานีอุบลราชธานีออกจากงานทางบ้านภาชีไปแล้วอยู่ส่งถึงฐานครับจอดนานไหมปะอ๋อออกแล้วเหรอเอาไปกันต่อเลยครับ ไปต่อถึงแก่งคอยเลยคลิปนี้ จากภาชีที่เราดูมาถึงภาชีเมื่อคลิปที่แล้วครับ ไปกับขบวน71วิ่งเร็วครับ ไม่จอดที่สถานีหนองกรวยหนองแตงหนองตีดาบ้านป๊อกแป๊กไปจอดอีกที่สระบุรีเลยครับ มันก็เลยเร็วคลิปเนี้ยวิ่งยาวแป๊บเดียวถึงแก่งคอยแล้วท่านปลายเนี่ยน่าจะทำไปพร้อมๆกันต่อท่านต้นท่านกลางให้ได้เยอะกว่าหน้าวัดปาชีครับอยู่ในช่วงหล่อท่อนปลายของตม.ก็ทำกันไปเรื่อยๆต่อจากเดือนที่แล้วที่เรามาดูต่อจากเดือนที่แล้วครับข้างหน้าเราก็เป็นไซต์ออฟฟิศยูนิตสมัยทำทางตู้ทางไกลไปลพบุรีครับเข้าสู่สามแยกชุมทางบ้านปาชีที่เราถ่ายประจำนั่นแหละทางแยกไปซ้ายมือก็จะไปเชียงใหม่ส่วนต่อมาก็ขึ้นเรื่อยๆมีฝนลงปล่อยๆครับฝนลงปล่อยๆแล้วก็ครึ้มตลอดทางเลยทีนี้ก็มีหลายต้นแล้วตามต่อเนื่องจากเดือนที่แล้วครับบริเวณสามแยกชุมทางบ้านภาชีครับก็ยาวประมาณ1 กิโลตรงสามแยกที่มุ่งหน้าไปทางหนองกรวยนะส่วนรางที่มาจากลพบุรีรางที่มาจากเชียงใหม่บึงพระส่วนมากก็จะเป็นรถไฟบรรทุกสินค้าวิ่งไปทางแก่งคอยครับเนี่ยครับรางข้างหน้าเรานี่แหละทำฐานรากใกล้หมดแล้วก็อยู่ในช่วงในขั้นตอนที่จะหล่อต่อหม้อครับเนี่ยครับใหญ่มากเลยหันหน้าไปทางคลองระพีพัฒน์นะครับทำฐานรากเสร็จแล้วก็จะขึ้นเป็นต่อหม้อเลยครับโครงแบบหล่อต่อหม้อต้นแรกก็หล่อแล้วแรกสุดเลยนะที่ทำโครงสีส้มที่เราเห็นเมื่อหลายเดือนก่อนครับอันนี้ก็หล่อท่อนแรกเข้าไปแล้วขึ้นไปแล้วทำกันต่อเนื่องครับตรงนี้จากจุดนี้ถึงคลองรับพิพัฒน์ประมาณ1 กิโลสังเกตที่เสาไฟฟ้าแรงสูงนี่แหละครับเสร็จเรียบร้อยฐานรากพอได้เข้าพื้นที่ก็เร็วแล้วครับสัญญาที่ 4.6 ไปเรื่อยๆเพื่อจะข้ามคลองรับพิพัฒน์ส่วนจะข้ามกันยังไงเราก็มาดูเรื่อยๆนะกว้างอยู่ตรงนี้ต่อหม้อจะลงตรงกลางไหมไม่น่าใช่คานยื่น
เพราะมันช้าทำสะพานหรือว่าลงต่อหม้อตรงกลางเลยจากนั้นก็จะลดระดับลงบริเวณนี้ก็เข้าพื้นที่เมื่อปี 66เข้าพื้นที่แรกสุดเลยที่จะลงเสาเข็มครับแถวๆนี้แหละแล้วก็ลดระดับลงจะเป็นระดับดินผ่านหลังสถานีหนองกรวยไปนะครับฝนลงเมื่อคืนน่าจะลงทั้งประเทศนะคืนวันที่4นะ4 กันยาเราถ่ายวันที่5น้ำขังตั้งแต่รังสิตมาเลยทำทางเซอร์วิสไว้แล้วลาดยางไว้อย่างดีแล้วก็เคลียร์พื้นที่ไปรอบหนึ่งแล้วแต่ยังไม่ได้เริ่มต้นปูชั้นดินชั้นหินก็เดี๋ยวคงจะเริ่มแล้วครับจากสถานีหนองกรวยไปสถานีหนองแซงก็ 3.5 กิโลนะครับเริ่มบดอัดชั้นดินชั้นหินแล้วก็หินคลุกยางมะตอยอัดเพลทขึ้นไปเรื่อยๆจนได้ระดับความสูงจะประมาณเท่าไหร่ก็เราก็ดูไปเรื่อยๆนี่ยังจะต้องอัดเพิ่มอีกนะไม่น่าจะสูงเท่านี้หรอกครับพอเพิ่มระดับขึ้นไปจุดที่ยังไม่ได้เพิ่มระดับก็เป็นสระน้ำไปส่วนความชัดเจนจะยกระดับข้ามหนองแซงหรือว่าเป็นระดับพื้นต่อเนี่ยเราก็คอยดูอีกทีนึงนี่ครับอาจจะเว้นว่างไว้ก่อนเราก็หาข่าวนะตกลงจะยังไงตรงที่หนองแซงครับผ่านสถานีหนองแซงถ่ายไว้ก่อนขบวน71รถด่วนไปอุบลราชธานีไม่จอดพอไม่จอดก็เร็วนะ ที่ผ่านมาผมจะนั่งขบวน339จอดทุกสถานีครับ ตอนเช้าจากรังสิต6 โมงเช้าแต่ว่าก็เลยช้า 6 โมง 7 โมง 8 โมงถึงแก่งคอยแต่คลิปนี้แค่20 นาทีถึงแก่งคอยอันนี้ครับจากหนองแซงมาหนองสีดาก็5 กิโลก็เคลียร์พื้นที่ไว้แล้วแต่ยังไม่ได้อัดชั้นดินวัชพืชก็ขึ้นงอกงามอีกรอบแต่ก็ไม่ยังรากลึกแล้วล่ะเริ่มอัดเพจแล้วครับเริ่มกันตรงนี้อัดไปเรื่อยๆยาวเท่าไหร่นี่ ครับอัดเพลทมาถึงช่วงก่อนจะถึงสถานีหนองสีดาน่าจะประมาณเกือบ2 กิโลเมตรแหละเมื่อก่อนเป็นปากกกครับที่เรามาลุ้นว่าเมื่อไหร่จะไถปากกกออกตอนนี้ไถแล้วครับพอไถเสร็จก็ทำปูอัดชั้นเพลทเลยนะครับก็ทำถึงตรงนี้ก่อนกั้นเขื่อนไว้แล้วก็ทิ้งระยะอยู่กิโลกว่าก็จะเริ่มยกระดับเริ่มหล่อฐานรากขึ้นกันแล้ว
สักพักก็จะผูกโครงเหล็กหล่อตอหม้อท่อนแรก ของสัญญาที่ 4.6 นี่จะรอท่อนแรก ท่อนที่ 2 นี่ก็ค่อยรอไปพร้อมๆกัน ยกข้ามความสูงประมาณเท่าไหร่เนี่ยก็ต้องมาดูอีกทีนึงผ่านสถานีหนองสีดา ไปถึงโค้งแรกมี2โค้งนะโค้งแรกก็จะเริ่มข้ามเลยครับสถานีหนองสีดา103 กิโลเมตรจากกรุงเทพข้ามมาทางฝั่งนี้แล้วครับเปิดหลุมแล้วเดือนที่แล้วยังนิ่งอยู่นะตรงนี้ถ้าจำได้เปิดหลุมแล้วก็รอฐานลากผูกเหล็กรอตอหม้อขั้นตอนก็อยู่ประมาณนี้แหละครับซ้ำไปซ้ำมายาวๆไปเลยจากนี้ไปก็จะถึงก่อนถึงสถานีบ้านปอกแป๊กข้างหน้าเราครับก็จะเป็นโรงสีข้าวไรซ์แลนด์ฟู้ดนะครับเปิดหลุมรอฐานลากแล้วต่อเนื่องครับถ้าเข้าพื้นที่แล้วจากโรงสีหน้าโรงสีก็หลอดเสาเข็มที่ค้างไว้ข้างหน้าเราครับแล้วก็มุ่งหน้าไปสถานีบ้านปอกแป๊กน่าจะเสร็จแล้วล่ะรอสักพักก็จะเปิดหลุมแยกสกัดหัวเข็มแล้วก็หลอดฐานลากเป็นตอหม้อส่วนบริเวณสถานีบ้านปอกแป๊กก็จะยกระดับบ้าน3 หลังนี่ก็ไม่แน่ใจว่าข้ามได้สบายหรือเปล่าหรือว่าจะต้องยังไงครับต้องดูอีกทีนึงเราก็มาดูเรื่อยๆนะครับถึงคิวก็เปิดรอเป็นตอหม้อจะเห็นข้างหน้าเราครับชุดแรกที่จะเริ่มรอตอหม้อไปทางสระบุรีผ่านวัดถนนเหล็กจุดอ้างอิงของเราตั้งแต่แรกที่ลงเสาเข็มเลยนะที่ผมถ่ายเมื่อปีที่แล้วนะครับขึ้นเรียบร้อยรอท่อนปลายแต่ตรงนี้ทำไม ยังมีวันหลออยู่ยังมีว่างอยู่ก็เดี๋ยวก็ขึ้นครับนะครับไปเรื่อยๆบริเวณนี้ก็ลงเสาเข็มก่อนเพื่อนๆเลยเช่นกันก่อนจะถึงถนนหมายเลข362ครับถนนเลี่ยงเมืองสระบุรีฝั่งทิศตะวันตกข้ามถนนหมายเลข362ฝั่งตะวันตกครับเลี่ยงเมืองสระบุรีจากนั้นก็จากถนน362มา800 เมตรแล้วก็เตรียมตัวจะข้ามในฝั่งซ้ายมือเราข้ามมาฝั่งนี้แล้วครับลงเข็มได้เยอะแล้วล่ะเทียบกับเดือนที่แล้วนะถึงช่วงท้ายสัญญาที่ 4.6 แล้วครับข้ามมาฝั่งนี้ประมาณ 1.5 กิโลก็เคลียร์พื้นที่2 เดือนแล้วล่ะจุดนี้ก็ยังเป็นสระบัวอยู่สวยงามแต่เดี๋ยวสักพักก็เคลียร์ครับแล้วก็ช่วงที่จะสิ้นสุดสัญญาก็มีการเข้าพื้นที่
เนี่ยครับทำทางเซอร์วิสไว้รอแล้ว แต่ก็ยังไม่ก่อสร้าง ตรงช่วงท้ายสัญญาก็จะเริ่มขุดเจาะหล่อเสาเข็มก่อน เพื่อให้บรรจบกับสัญญาที่ 4.7 ครับ ที่หลักกิโลเมตรที่ 106 ตรงนี้แหละครับนะครับสิ้นสุดสัญญาที่ 4.6 แล้ว อันนี้ก็เริ่ม 4.7 ส่วนสัญญาที่ 4.7 ก็รอช่วงที่หล่อเพียร์เซกเมนต์หล่อการยื่นสมดุลออกมาเรื่อยๆทั้ง2 กม.เลย เพื่อที่จะข้ามสถานีสระบุรีปัจจุบันครับนี่ครับข้างหน้าเรานี่แหละชุดวางทางวิ่งก็จอดรอครับกำลังประกอบแบบครับนี่ครับทำต่อจากเดือนที่แล้วนะ น่าจะหล่อได้ยื่นออกมา1 เซกเมนต์แล้วโอ้หล่อได้มาอีกหล่อได้อีกท่อนหนึ่งแล้วครับกำลังหล่อท่อนที่2ท่อนที่3ต่อไปไปกันต่อครับสถานีสระบุรีใช่ครับรอไปพร้อมๆกันเลยต่อหม้อ2 ต้นนี้ห่างกัน100 เมตรครับไปหลังถูกโค้งเหล็กรอต่อเพียร์เซกเมนต์ครับต่อจากเพียร์เซกเมนต์มาต่อจากเดือนที่แล้วแหละทำไม่หยุดเดี๋ยวไปดูตรงคลองเพรียวไปดูตรงคลองเพรียวสักหน่อยนี่ครับตรงนี้โค้งแรกๆที่เราถ่ายเลยนะ เมื่อเดือนเมษาปี 66 มั้งเพิ่งลงเสาเข็มแล้วก็วางเซกเมนต์วางสแปนได้แค่ท่อนเดียวดูตรงข้ามคลองเดียวแล้วก็รื้อรางที่เรานั่งอยู่ออกวางสแปนเสร็จแล้วก็รื้อแล้วค่อยประกอบกับเหมือนเดิมแล้วค่อยปูเหมือนเดิมนี่ครับจุดนี้นิ่งอยู่ข้ามคลองเพรียวแต่ชุดนี้ก็วางโครงเหล็กไปเรื่อยๆต่อแซมโครงเพียร์เซกเมนต์ไปเรื่อยๆครับนะครับเข้าสู่บริเวณสถานีสระบุรีแห่งใหม่ก็สร้างต่อเนื่องครับจากเดือนที่แล้วมีการหล่อทางวิ่งบนต่อหม้อมีการลงเสาเข็มบริเวณข้างล่างน่าจะเป็นลานจอดรถแหละเป็นทางวิ่งที่หล่อเสร็จแล้วเราบนต่อหม้อเลยส่วนโถงพักคอยที่จำหน่ายตั๋วก็มีการวางคานสำเร็จรูปแล้วก็หล่อคานเพื่อจะรับชั้นแต่ละชั้นเจ็ดนี้ก็น่าจะเสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะเดือนที่แล้วยังเห็นเป็นชุดวางทางวิ่งอยู่เลยประกอบลงยกลงแล้วหล่อการยื่นสมดุลก็ได้เยอะแล้วชุดนี้ข้ามถนนหมายเลข362ถนนเลี่ยงเมืองฝั่งตะวันออกยื่นออกมาเรื่อยๆครับส่วนจุดนี้ก็จะเป็นเททางวิ่งหล่อทางวิ่งบนต่อหม้อเลยทำทางเดินเซอร์วิสใต้ทางวิ่งก็ทำไปเรื่อยๆครับ
เข้าสู่ชุมทางแก่งคอยแห่งใหม่ ก็มีการหล่อเซกเมนต์หล่อทางวิ่ง บนตอหม้อแปดหล่อได้เยอะแล้วล่ะ จุดนี้ก็จะเป็นจุดเชื่อมต่อที่จะไปทางระยองครับ ไปทางภาคตะวันออก ก็จะมาบรรจบกันที่นี่ในอนาคต ส่วนต่อหม้อ8จุดนี้ก็หล่อขึ้นไปเรื่อยๆครับ ได้หลายต้นแล้ว แล้วก็หล่อทางวิ่ง จุดวางทางวิ่งจะยาวมากเลย เพราะต่อหม้อยาว ระยะห่างระหว่างต่อหม้อจะยาวจุดนี้ เดี๋ยวคลิปนี้เราถึงแค่แก่งคอยนะ ปกติเรานั่งกระบวน339มาเราก็จะลงแหละ ลงไปดูทางแก่งคอยครับขวามือเราก็โอ้กำลังก่อสร้างแก่งคอยนะครับแก่งคอยโอ้ปกติช่วงเช้าเราก็จะลงไปเดินดูการก่อสร้างแหละครับ แต่วันนี้นั่งกระบวน71ไปลงโคราชเลยก็เลยไม่ได้ลง เมื่อกี้ครึ้มฝนลงเม็ดครับ มาถึงแก่งคอยก็แดดเปรี้ยงเลย ไปต่อกับสัญญาที่ 3.1 ในคลิปหน้าครับ ยาวๆกันเลย